วิธีบ่มเพาะความสงบภายในท่ามกลางแรงกดดันที่ไม่เคยหยุดนิ่งของสังคมยุคใหม่ในโลกยุคปัจจุบันเรากำลังอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบการแข่งขันและข้อมูลข่าวสารที่หลั่งไหลเข้ามาแทบตลอดเวลาหลายคนต้องเผชิญกับความคาดหวังจากหน้าที่การงานครอบครัวเศรษฐกิจหรือแม้แต่แรงกดดันจากสื่อสังคมออนไลน์จนทำให้จิตใจเหนื่อยล้าวุ่นวายและรู้สึกเหมือนไม่มีที่พักพิงทางใจพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ได้เกิดจากโลกภายนอกเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากจิตใจที่เข้าไปยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นหากเราสามารถฝึกจิตใจให้มั่นคงและสงบได้ต่อให้โลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลงรวดเร็วเพียงใดเราก็ยังสามารถดำรงชีวิตได้อย่างสมดุลและงอกงามวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจวิธีบ่มเพาะความสงบภายในตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างง่ายๆที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน 1. เข้าใจธรรมชาติของโลกว่าทุกสิ่งไม่หยุดนิ่งพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอนิจจังหรือความไม่เที่ยงทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เศรษฐกิจเทคโนโลยีความสัมพันธ์หรือแม้แต่ความรู้สึกของเราเองแรงกดดันในสังคมยุคใหม่มักเกิดจากความพยายามทำให้สิ่งต่างๆคงที่เช่นอยากให้หน้าที่การงานมั่นคงตลอดไปอยากให้คนอื่นยอมรับเราเสมอหรืออยากให้ชีวิตไม่มีปัญหาเลยแต่เมื่อโลกไม่เคยหยุดเปลี่ยนความคาดหวังที่อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจจึงกลายเป็นต้นเหตุของความเครียดและความทุกข์หากเราเริ่มมองโลกตามความจริงว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมดาจิตใจจะค่อยๆ คลายความกังวลและเปิดพื้นที่ให้ความสงบเกิดขึ้นเหมือนกับการยืนดูแม่น้ำไหลหากเราเข้าใจว่าน้ำต้องไหลไปเราจะไม่ทุกข์กับการที่น้ำไม่หยุดอยู่ที่เดิม 2. ฝึกสติรู้เท่าทันใจตนเองพระพุทธเจ้าทรงเน้นว่าสติคือเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาจิตใจเพราะแรงกดดันส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์แต่เกิดจากความคิดและอารมณ์ที่เราสร้างขึ้นภายในเมื่อเกิดความเครียดลองหยุดสังเกตตนเองว่าตอนนี้เรากำลังคิดอะไรกำลังรู้สึกอย่างไรร่างกายกำลังตึงเครียดตรงไหนเพียงแค่รู้ตัวโดยไม่ตัดสินไม่ผลักไสและไม่ยึดติดจิตใจจะเริ่มสงบลงโดยธรรมชาติพระพุทธเจ้าเปรียบว่าจิตที่ไม่มีสติเปรียบเหมือนลิงที่กระโดดไปมาบนกิ่งไม้แต่เมื่อมีสติจิตจะเหมือนคนที่นั่งดูการเคลื่อนไหวของลิงอย่างสงบเราสามารถฝึกสติได้ง่ายๆเช่นรู้ลมหายใจเข้าออกรู้ตัวขณะเดินกินหรือทำงานรู้ทันอารมณ์เวลาถูกตำหนิหรือเผชิญความกดดันการฝึกเช่นนี้จะค่อยๆสร้างพื้นที่แห่งความสงบในใจ 3. ปล่อยวางความคาดหวังที่เกินความเป็นจริงแรงกดดันในสังคมสมัยใหม่มักเกิดจากการเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นหรือความอยากประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องตัณหาหรือความอยากที่เกินพอดีซึ่งเป็นรากเหง้าของความทุกข์การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการไม่พยายามแต่หมายถึงการทำหน้าที่อย่างเต็มที่โดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์เหมือนชาวนาที่ปลูกข้าวเขาสามารถดูแลดินน้ำและต้นกล้าได้แต่ไม่สามารถบังคับให้ฝนตกหรือข้าวโตเร็วเกินธรรมชาติเมื่อเราทำดีที่สุดแล้วและยอมรับผลลัพธ์ตามเหตุปัจจัยจิตใจจะเบาสบายและมีความสงบมากขึ้น 4. ใช้หลักทางสายกลางในการดำเนินชีวิตพระพุทธเจ้าทรงค้นพบว่าความสงบไม่ได้เกิดจากการกดดันตนเองจนเกินไปและไม่ได้เกิดจากการปล่อยตัวตามความอยากทั้งหมดทางสายกลางคือการใช้ชีวิตอย่างสมดุลรู้จักพักผ่อนรู้จักทำงานรู้จักดูแลจิตใจและรู้จักปล่อยวางเมื่อถึงเวลาในสังคมที่เน้นความสำเร็จอย่างรวดเร็วหลายคนทำงานหนักจนลืมดูแลใจตนเองส่งผลให้เกิดความเครียดสะสมหากเราปรับสมดุลชีวิตให้มีช่วงเวลาสงบเช่นการนั่งสมาธิ
การเดินอย่างมีสติ หรือการอยู่กับธรรมชาติจะช่วยเติมพลังใจและสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ 5. พัฒนาปัญญามองเห็นเหตุและผลของชีวิตพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องกฎแห่งเหตุและผลหรือปฏิจจสมุปบาททุกสิ่งเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยลำพังเมื่อเราเข้าใจว่าความกดดันและความทุกข์เกิดจากหลายปัจจัยเราจะไม่โทษตนเองหรือโทษผู้อื่นจนเกินไปเราจะเริ่มมองเห็นว่าหากปรับเหตุปรับวิธีคิดและปรับพฤติกรรมผลลัพธ์ของชีวิตก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปปัญญาจะช่วยให้เรารับมือกับสถานการณ์ต่างๆด้วยความสงบและรอบคอบไม่ตื่นตระหนกกับความเปลี่ยนแปลงของโลก 5. สร้างความสงบจากภายในไม่พึ่งพาโลกภายนอกสังคมยุคใหม่มักจะทำให้เราคิดว่าความสุขต้องมาจากความสำเร็จทรัพย์สินหรือการยอมรับจากผู้อื่นแต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่าความสุขที่แท้จริงเกิดจากจิตใจที่อิสระจากความยึดติดเมื่อจิตใจสงบเราจะสามารถอยู่กับโลกที่วุ่นวายได้โดยไม่ถูกโลกควบคุมเหมือนดอกบัวที่เติบโตในน้ำขุ่นแต่ดอกบัวก็ยังคงงดงามและสะอาดเพราะไม่ได้ยึดติดกับโคลนตมแนวทางปฏิบัติที่เริ่มได้ทันทีลองฝึกง่ายๆวันละเล็กน้อยหยุดพักแล้วหายใจลึกๆวันละหลายครั้งสังเกตความคิดและอารมณ์โดยไม่ตัดสินลดการเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นหาเวลาสงบอยู่กับตนเองวันละ10-15 นาทีเตือนใจตนเองเสมอว่าทุกอย่างเปลี่ยนได้การฝึกเล็กๆเหล่านี้จะค่อยๆสร้างความมั่นคงทางใจในระยะยาวสรุปความสงบภายในไม่ได้เกิดจากการทำให้โลกหยุดหมุนแต่เกิดจากการฝึกใจให้เข้าใจความจริงของชีวิตมีสติรู้สึกตัวให้ได้บ่อยๆและดำเนินชีวิตอย่างสมดุลพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้แม้สังคมยุคใหม่จะเต็มไปด้วยแรงกดดันแต่หากเราฝึกจิตใจอย่างต่อเนื่องเราจะสามารถใช้ชีวิตอย่างมั่นคงสงบและมีปัญญาขอให้ทุกท่านเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆในวันนี้ฝึกดูใจตนเองอย่างอ่อนโยนและค่อยๆบ่มเพาะความสงบภายในเพราะความสงบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอกแต่อยู่ในใจของเราทุกคนขอให้ทุกท่านมีความสุขความสงบและความเจริญในธรรมครับสาธุ